อุ้ยอยู่ไหมย้ำนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหมย้ำนี่คุยพักตบบานเลยงัดข้ามมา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 ใส่ดีอุ้ยยกขึ้นมาใส่โลมาแล้วทุกคนคิดแล้วต้องมีตัวนี่แต้มที่3สายสวยๆเกือบโลตัวเนี้ยน่าจะมีสัก9 ขีด 8 ขีดนี่กบอย่างนิวตอนนึงเหมือนเดิมสีน้ำตาลถวายช็อกโกแลตให้กินเลยดูอ้วนมากตัวนี้นะเป็นไงสุดยอดไหมล่ะ